ผมจะมารีวิวไฟเวนเนอร์รุ่น 2,500/1 เป็นไฟตัวนี้นะครับ เป็นไฟ 120 เซนนะครับ มีทั้งสีแดงขาวแดง หรือเป็นแดงขาวน้ำเงินจะเป็นกรอบสีนะครับตัวนี้ใน 2,500/1 นี้จะมีทั้งหมด 22 โมดูล ถ้าเป็นจำนวนหลอด LED ก็จะอยู่ที่ 88 หลอด ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เอาไปติดพวกรางรถเก๋งรถกระบะ ถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้จะติดรถตำรวจนะครับ เราสามารถเลือกติดตั้งได้เลยแล้วติดที่รถตู้รถเก๋งได้เลย และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถปรับสเต็ปเปิดหน้าเปิดหลังได้ครับถ้าปุ่มนี้จะเป็นการเปิดด้านหน้าถ้าเราจะเปิดหลังด้วยเราก็กดปุ่มหนึ่งก็สามารถเปิดด้านหลังแล้วปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับสเต็ปตัวสเต็ปนี้จะมีอยู่15สเต็ปเราสามารถเลือกใช้งานได้เลยลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กวางพุทธได้ทุกสาขาหรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ 02-22-3322 หรือ 02-432-0000 ขอบคุณครับ